รายงานสภาพอากาศจากแมวสุสานทันข่าวช่วงเย็นวันที่ 30 ตุลาคม 2565 กับอากาศเย็นๆ และเส้นทางของพายุนันแกเริ่มมีการเปลี่ยนทิศอีกแล้ว ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่จะก่อตัวเกิดขึ้นหลังจากพายุนันแกจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยหรือไม่ สภาพอากาศของประเทศไทยเริ่มมีมวลอากาศเย็น ส่วนร่องมรสุมยังคงพาดผ่านบริเวณภาคใต้ และอีก 20 จังหวัดยังคงมีน้ำท่วม สถานการณ์ของอุทกภัยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และในขณะนี้เริ่มคลี่คลายแล้วหลายจังหวัดค่ะ